สวัสดีครับวันนี้มีข่าวมาบอกเพื่อนๆ FC เนาะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวทำบุญไปเรื่อยๆเนาะวันที่30เนาะ30ธันวาคม2568ถึงวันที่1กุมภาพันธ์เนาะถึงวันที่1มกราคมเพื่อนขออภัยเนาะมาถึงวันที่1มกราคมมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตเพื่อนที่วัดบ้านป่าตาเมาะตำบลตั้งใจเนาะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะเพื่อนๆอยากเดินทางมาท่องเที่ยวชมงานวัดแล้วก็ทำบุญเนาะปิดทองบุญใหญ่เพื่อนบุญผูกพัทสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตเนาะงานจะมีตั้งแต่วันที่30ธันวาคมถึงวันที่1มกราคมเนาะเพื่อนๆมาเที่ยวได้เนาะวัดตรงนี้อยู่ระหว่างกึ่งกลางเนาะฝั่งทิศตะวันตกจะเป็นบ้านตาเมาะนะเพื่อนฝั่งเลยวัดไปทางทิศตะวันออกก็จะเป็นบ้านป่าเนาะก็จะเรียกชื่อวัดตรงนี้ว่าวัดป่าตาเมาะนะเพื่อนวัดอยู่กลางทุ่งนาเพื่อนมีทุ่งนาล้อมรอบหมู่บ้านแถวนี้ก็จะเป็นทุ่งนาล้อมรอบเลยบรรยากาศดีมากเพื่อนมาเที่ยวได้เนาะวันที่30ถึงวันที่1มกราเนาะวันที่30ธันวาถึงวันที่1มกราคมงานยิ่งใหญ่มากก็อยู่ในระหว่างการเตรียมงานเนาะตอนนี้เกือบถึงวันงานจริงๆแล้วเพื่อน